สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับกลุ่มสิทธิมนุษยชนของลาวและไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานั้นก็ได้เข้ารายงานสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งในลาวและไทยนะครับต่อเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่อาคารรัฐสภากรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยตัวแทนของทั้งสองประเทศก็ได้เสนอและก็เรียกร้องให้สหรัฐอเมริกานั้นเข้าไปมีบทบาทในการหยุดยั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชนและเร่งส่งเสริมการปกครองในระบบประชาธิปไตยใน2ประเทศเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาที่อาคาร Rebel House of Representatives ซึ่งเป็นที่ทำงานของรัฐบาลสหรัฐในกรุงวอชิงตันดีซีองค์กรสิทธิมนุษยชนทั้งลาวและไทยนำโดยกลุ่มประชาธิปไตยลาวใหม่กลุ่ม Rest USA กลุ่มภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและกลุ่มคนไทยผู้รักประชาธิปไตยในหลายรัฐของสหรัฐอเมริกาได้รวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมประชุมรายงานสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นทั้งในลาวและไทยโดยมีการนำเสนอสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งสองประเทศพร้อมข้อเรียกร้องผ่านไปยังเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐที่เข้าร่วมรับฟังเพื่อให้รัฐบาลทั้งสองประเทศนั้นหยุดการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเร็วโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับกลุ่มสิทธิมนุษยชนไทยได้เรียกร้องให้รัฐบาลทหารปฏิบัติการตามหลักการสิทธิมนุษยชนสากลด้วยการยกเลิกกฎหมายที่เป็นเผด็จการทั้งหมดเช่นมาตรา 44 มาตรา 112 ปล่อยนักโทษทางการเมืองทั้งหมดรวมไปถึงการยุติการข่มขู่คุกคามประชาชนที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองและยุติการคุกคามผู้คุมสื่อมวลชนรวมไปถึงให้รีบจัดการเลือกตั้งที่โปร่งใสและเป็นธรรมโดยเร็วด้วยคนลาวทุกคนเนาะสั้นของคนลาวน้อยเนาะบ่แบ่งแยกกันว่าจะเป็นผู้ใดขอให้เฮามีใจฮักชาติก่อนฮักกันก่อนให้เป็นคนลาวกันเนาะแล้วก็พี่น้องไทยคือกันขอนมัสการครูบาอาจารย์เนาะบางคนก็จะเข้าใจภาษาลาวอยู่เนาะก็เฮาก็เป็นโดยมาจากบอนเดียวกันนั่นแหละเนาะบ้านเมืองเฮากับปัญหาก็จะให้ก็จะแนะนำป้าเป็นมานำว่าจะให้สติของเขามีปากมีเสียงพร้อมป้าเป็นซื้อเกียรติมณีสุศิลป์โอเคขอแนะนำตัวกันเนาะแล้วจะให้ทุกคนยกมือขึ้นเนาะยกมือขึ้นก่อนยกมือกำหนึ่งขณะจะขอถามคำถามเนาะโอเค How many of you experience crackdown on freedom ถ้านี้มันโมเกียวขอให้เอามือลงโอเคขอให้ทุกคนยกมือขึ้น Everyone please raise your hand and if this apply to you please bring down your hands okay crackdown of freedom of peace freedom of assembly if this doesn't apply to you put your hand down okay all right arrest of innocent people get arrested. If this doesn't apply to you, put your hand down. All right. Government sanction, arrest and disappearance of people put in prison. If this doesn't apply to you, put your hand down. Okay. Recent intimidation and arrest of citizen and violation of your freedom. If this doesn't apply to you. ที่ได้มาที่นี่ค่ะ Child asked me to tell 3 human rights cases. This won't be boring. It's a quite horrifying story.
Thailand's Orwellian nightmare, 3 cases. The first case is Kritsuda Kunasen, a 27-year-old woman, a leader of the Red Shirts, was one of thousands taken away for arbitrary detention at an undisclosed location after the May 2014 coup conducted by General Prayut Chan-o-cha. Kritsuda's family was frantic because, unlike most of the others, she wasn't returned within the 7 days the junta gave themselves to legally detain someone. But on the 28th day of her detention, she appeared on TV and she gave a chilling interview. Wearing an anxious smile, she insisted she had been treated well by the military, that everything was great, and that she'd spent her time watching TV and playing on the internet, and that, in fact, at one point, the soldiers had let her go, but that she had asked to stay longer. It was unclear what the junta hoped to gain by airing this totally implausible story. It was impossible to know whether they stupidly expected people to believe their story or whether they wanted to terrify people with their amazing powers to extract compliance. Kritsuda escaped the country and from safety told a completely different story. She had been blindfolded the whole time she was in custody, her hands tied behind her back. Even when she went to the bathroom, a female soldier had to pull down her pants. The soldiers even bathed her, which she said she considered sexual harassment, and she could hear a man's voice in the background while they bathed her. They slapped her, and at certain points they put a plastic bag over her head and suffocated her into unconsciousness. She awoke to the words, "Is she dead yet?" The junta threatened her to stop giving interviews from abroad, saying they would charge her with further crimes if she kept talking. But opposing the junta is not a crime outside of Thailand, so the junta accused her of supplying guns to a group of 5 who had just confessed to being the so-called Men in Black from 2010. This strategy repeats itself in the recent Ma Noi case. But the men accused of being Men in Black soon rescinded their confessions, saying they had been tortured, threatened with execution, blindfolded, beaten, suffocated, buried up to their necks, and given electric shocks while in military custody. We actually know how to prevent this type of thing. And the next case is that of, is very recent, the case of Chayapum Pasay. Chayapum Pasay was a stateless hill tribe boy of Hu ethnicity, born in Thailand but not actually a Thai citizen, as is the case with many hill tribe people. Chayapum was shot dead by soldiers last month at a military checkpoint. The military claimed they had found drugs hidden in the car in which he was a passenger, that Chayapum had run from them, and when they pursued, he had pulled out a hand grenade to throw at them. Chayapum's many friends immediately began to shout that this was impossible. It turns out this was not just any hill tribe boy. He was a famous community activist, singer, and short filmmaker. People knew his positive songs, which advised, if you are stateless, there's still much you can do for society. Even if you are stateless, you still have breath, life, and dreams. Be proud of who you are. His short films had been seen on Thai PBS. Even the most conservative Thai newspapers were scandalized. The story announcing Chayapum's death in The Nation used a picture of him wearing a t-shirt with a dove on it that said peace. Voice TV then aired an investigative report interviewing witnesses who stated they had seen Chayapum being severely beaten by soldiers and that he ran from them to escape the beating, and that's when he was shot. In response to these reports, the junta banned Voice TV channel from the air for 1 week for biased reporting. Multiple surveillance cameras had caught footage of the incident, but the government said it would not release the footage. They had to check it first. And last is a story very close to my heart, Pai Dao Din. First of all, congratulations to Pai Dao Din, who is the 2017 winner of the Gwangju Prize for Human Rights. And in fact, that is not even the first Human Rights Prize that Pai Dao Din won. I read in the Bangkok Post that he won a prize in 2014, I think it was, for the work that his group Dao Din did with environmental activism. 25-year-old Pai, a law student and human rights and pro-democracy activist with the group Dao Din, was arrested for sharing a BBC
Thai news article about Thailand's new king on Facebook. For this, he was charged with lèse majesty, insulting royalty, which carries a 3 to 15-year sentence. Pai has been in jail since right before Christmas, when his bail was revoked for making a sarcastic comment about the junta. The Thai government has no right to lock up people who read and share the news. To the world, Pai Dao Din looks like American civil rights activist Rosa Parks. Rosa Parks, who was taken off to jail when she refused to give up her seat on the bus for white people. Both Rosa Parks and Pai Dao Din broke a rule that should never have been a rule. Laws should apply equally to all. There should not be a law that favors white people over black people. Similarly, there should not be a law lèse majesty that causes hundreds to go to jail, and I should add thousands to flee the country and be exiles like many of the people here in this room, ruining thousands of lives. There should not be a law that causes hundreds to go to jail to protect a few members of the royal family. According to the UN Universal Declaration of Human Rights, freedom of expression is an international human right that cannot be taken away, not even by an anti-blasphemy law, such as Thailand's Article 112. The BBC article that Pai shared about the king is unflattering, but completely true. As the article states, many of Vajiralongkorn's close associates in recent years have died under mysterious circumstances, but more shocking information has just made it into the public domain. The king has a secret prison at his palace where Jumpal Manmai and others have been held. And I actually translated the documents into English, and I've seen them, and the evidence is 100% solid. Vajiralongkorn's third wife, the ex-princess Saratsami, is missing, and we've heard that she is dead. Others say she is alive but being abused. It would take North Korean-style oppression to suppress all the open secrets of Vajiralongkorn that he has to hide. Instead of protecting the king from Pai Dao Din, Thailand should be protecting Pai Dao Din and all Thais from a king who attacks his enemies with the ruthlessness and frequency of a Vladimir Putin. The similarity between Vajiralongkorn and Vladimir Putin is not so surprising. Complete impunity turns people into monsters. This is about good institutions. It's not about finding good people. Good people will turn bad. We need good institutions. Thailand needs equality under the law. If there is a way out of this Orwellian nightmare, it is the way of Pai and the way of Rosa Parks, a peaceful civil rights revolution through nonviolent protest for democracy and human rights. 50 years ago, the United States had a civil rights revolution when the country noticed that we were throwing our very best people in jail, the people who were human rights activists, peace activists, and democracy activists, people who just wanted to vote and wanted equal rights. And hopefully Thailand will wake up and realize what they're doing to innocent people. And I hope that Pai Dao Din can be our Rosa Parks for Thailand. ในระยะเวลา 75 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีการทำรัฐประหาร 13 ครั้งและมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 20 ฉบับการทำรัฐประหารแต่ละครั้งและการประกาศใช้รัฐธรรมนูญที่เขียนโดยเผด็จการแต่ละฉบับทำให้ประเทศไทยและประชาชนไทยเดินถอยห่างจากการปกครองในระบบประชาธิปไตยออกไปทุกทีประชาชนไทยไม่มีเสรีภาพในการพูดและการแสดงออกรัฐบาลเผด็จการถือว่าเสรีชนที่จัดการชุมนุมคือผู้ต่อต้านรัฐบาลการประชุมหรือการสัมมนาและแม้แต่การเสวนาทางวิชาการเผด็จการทหารถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อโค่นล้มรัฐบาลขบวนการยุติธรรมในประเทศไทยไร้มาตรฐานประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมกันซึ่งเป็นการใช้กฎหมาย2 มาตรฐานและเลือกปฏิบัติ
รัฐบาลไทยยังใช้อำนาจเผด็จการเข้าไปก้าวก่ายศาสนาล่วงละเมิดกิจของสงฆ์โดยใช้อำนาจมาตรา 44 กดดันกลั่นแกล้งพุทธศาสนาในประเทศไทย พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เป็นกฎหมายที่ประชาชนไม่ยอมรับ เพราะนอกจากเซ็นเซอร์และริดรอนสิทธิส่วนบุคคลแล้ว บทลงโทษของกฎหมายฉบับนี้ยังรุนแรงเกินกว่าเหตุ ตัวอย่างที่ยกมาข้างต้นเป็นหลักฐานพอที่จะแจ้งให้ชาวโลกได้รับรู้ว่ารัฐบาลเผด็จการฐานไทยได้กระทำความผิดร้ายแรงโดยการละเมิดปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน Against Universal Human Rights Declaration ที่ประเทศไทยได้ลงนามไว้กับสหประชาชาติ Red USA ในนามของคนไทยผู้รักประชาธิปไตยทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่นอกประเทศไทยขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลเผด็จการฐานไทยดังนี้ 1. ยุติการใช้ความรุนแรงต่อประชาชน 2. ยกเลิกกฎหมายมาตรา 44 ซึ่งเป็นกฎหมายเผด็จการที่สังคมโลกรับไม่ได้ 3. ให้รัฐบาลเผด็จการทหารปฏิบัติตามปฏิญญาสากลที่ประเทศไทยได้ลงนามไว้กับสหประชาชาติทุกมาตรา 4. จัดให้มีการเลือกตั้งอย่าง free and fair เพื่อปูทางไปสู่การปกครองในระบบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์และในท้ายที่สุด Red USA ในนามของคนไทยผู้รักประชาธิปไตยขอเรียกร้องมายังผู้มีเกียรติทุกท่านณที่นี้และสมาชิกของสภาคองเกรสทุกท่านของสหรัฐอเมริกาช่วยส่งแรงกดดันไปยังประเทศไทยให้ปล่อยตัวนักโทษ 112 ให้ปล่อยตัวผู้ถูกกล่าวหาด้วยความผิด 112 และให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองทุกคนโดยปราศจากเงื่อนไขขอบคุณครับ Authorized citizens for His Majesty threat the national securities and citizens and generally impose harsher sentence than civilian courts. There is no right to appeal. Ruling are handed down without announcement and any form of public observations. The result to the press, journalists, critical academics, activists, and others continue to face intimidation, summonses from the authority, and arbitrary detention and arrest throughout the years. Cybersecurity bills. Cybersecurity bills from the junta increase the surveillance, prevent the publication of the sensitive material, and facilitate data interception and the website blocking. ผมพูดถึง3ส่วนก็คือส่วนของ monarchy system หรือว่าส่วนของระบอบกษัตริย์นะฮะแล้วก็พูดถึงกษัตริย์เองเป็นส่วนที่2และส่วนที่3ก็พูดถึงเครื่องมือที่เขาใช้ในการที่จะเป็น tyranny หรือว่าเป็นเผด็จการนะครับก็วันนี้เรามาพูดเราก็เน้นไปที่สื่อสิทธิเสรีภาพของสื่อสำหรับสื่อนี่ทางเผด็จการเขาควบคุมสื่อเมืองไทยเกือบทั้งหมดนะฮะแต่ก็ยังมีสื่อบางส่วนในเมืองไทยที่เขาพอจะมีความเป็นอิสระพอสมควรแต่ว่าเวลานี้เขาถูกคุกคามสิทธิเสรีภาพนะครับก็ล่าสุดก็มีกฎหมายอะไรต่างๆออกมาแล้วก็สื่อต่างประเทศตอนนี้เขาก็จำเป็นจะต้องถ้ามาอยู่เมืองไทยเกิน3 เดือนเขาก็จำเป็นจะต้องขอวีซ่าซึ่งเขาเรียกว่ามีเดียวีซ่าก็คือ M วีซ่าซึ่งถ้าอยู่เกิน3 เดือนนี่ต้องขอแล้วก็อยู่ที่ว่าฝ่ายเผด็จการเขาจะให้หรือไม่ให้แล้วก็เขาอาจจะใช้อะไรก็ได้กฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะอย่างที่เขาต้องการ
ซึ่งอันนี้มันเป็นการขัดขวางหรือเป็นการไม่ให้สิทธิเสรีภาพของสื่อนะฮะในต่างประเทศนี่เขาไม่มีนะฮะไม่มีแบบนี้ว่าใครจะพูดอะไรเขาคือมันจะเป็นการตัดสินใจของสื่อเอง อันนี้เขาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญส่วนสื่อเมืองไทยเวลานี้ก็มีการยื่นกฎหมายที่เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายที่เรียกว่าฆ่าสิทธิเสรีภาพของสื่อเลยก็ว่าได้แต่อย่างไรก็ตามกฎหมายอันนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายเผด็จการเห็นชัดๆเลยนะฮะก็คือเขาจะทำอะไรเขาจะต้องไปลงทะเบียนแล้วก็ต้องไปเอาบัตรสื่อไปมี ID ปีอะไรซึ่งมันเป็นเงื่อนไขที่ฝ่ายเผด็จการเขาสร้างขึ้นมาเขาก็สามารถบังคับหรือว่าสามารถบอกได้ว่าคือเขาสามารถสั่งได้ว่าคุณจะสามารถเป็นสื่อหรือคุณจะไม่สามารถเป็นสื่อพวกสื่อต่างๆคนที่เป็นสื่อเขาก็จะกลัวแล้วเขาจะไม่กล้าทำในสิ่งที่เขาควรจะทำนะอันนี้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่ากฎหมายนี้มันจะคุมถึงใครก็ตามที่อ่านข่าวก็ยังคุมนะฮะพี่ไปอ่านข้อความหรืออ่านข่าวในทีวีวิทยุโทรทัศน์อะไรต่างๆซึ่งอันนี้เขาเป็นนักอ่านข่าวเฉยเขาจริงๆเขาไม่ได้เป็นสื่อนะฮะอาชีพเขาแค่อ่านข่าวเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะไปรวมเขากฎหมายอันนี้มันกว้างมากนะครับแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาลักษณะนี้หรือในประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพเนี่ยเสรีภาพของสื่อที่สำคัญมากเขาจะไม่มีกฎหมายจะไม่มีการออกกฎหมายมาขัดขวางสื่อนะครับสื่อจะมีสิทธิเสรีภาพอย่างสมบูรณ์แต่ว่าเขามีบัตรเพรสหรือว่าบัตรสื่อเนี่ยคนที่ออกให้นี่มันปกติแล้วจะเป็นองค์กรของสื่อแต่ละสื่อนะฮะไม่ใช่รัฐบาลออกให้มันไม่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะให้ชาวไทยเราตระหนักว่าเมืองไทยเราไม่มีประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ถ้าเรายังไม่มีประชาธิปไตยต่อไปแบบนี้เนี่ยสิทธิเสรีภาพของสื่อแล้วก็ของประชาชนในการแสดงออกเนี่ยเราอย่าหวังเลยว่ามันจะดีขึ้นมันมีแต่จะเลวลงนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งระบอบประเทศไทยนี่เราไม่มีประชาธิปไตยนะเราอยู่ภายใต้ระบบเผด็จการกษัตริย์ซึ่งมี3ส่วนคือตัวกษัตริย์เองแล้วก็ระบอบกษัตริย์ก็คือ monarchy system แล้วก็องค์กรหรืออะไรต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาใช้ในการกดขี่ขูดรีดประชาชนนะครับ Victim of Article 112 Lese Majesty Law of Thailand. I really want you guys to hear the long version of my story, but yeah, we may need like 20 more minutes just for myself. Since we do not have that much time, so here's the short version. Back there in the West Coast. Okay. มานำเสนอเกี่ยวกับปัญหาการฟื้นฟูประชาธิปไตยในประเทศไทยว่าข้อกฎหมาย Article 112 ไปขัดขวางการทำงานไปขัดขวางการฟื้นฟูประชาธิปไตยในประเทศไทยอย่างไร 112 เนี่ยไม่ได้ปกป้องเฉพาะตัวกษัตริย์เองเท่านั้นการปกป้องนั้นเชื่อมโยงไปมาหากันระหว่างตัวกษัตริย์กับสถาบันทหารที่ใช้112เพื่อปกป้องตัวเองในการเคลมตัวเองว่ากำลังทำงานเพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์อีกทีหนึ่งไม่ได้พูดเรื่องเดียวพูดไปสองเรื่องเรื่องที่เน้นไปที่ประชุมอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องโทษของกฎหมาย112ซึ่งถือว่าสูงเกินไปสำหรับการcriticize สถาบันหรือว่าการทำงานของสถาบันกษัตริย์ที่ภัยทางการเมืองคดี112ใช่ครับการทำงานของHouse of Representatives เนี่ยก็คือเหมือนการทำงานมันจะเหมือนการเคาะระฆังร้องทุกข์มันเป็น House ของประชาชนที่จะเข้าไปพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเขาให้แล้วจะมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรทำข้อมูลเก็บไว้ส่งไปที่ White House หรือว่า Congressman เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้ทำวันนี้ก็คือพูดถึงปัญหาความไม่สมดุลระหว่างความผิดข้อกฎหมายบทลงโทษหรือว่าการขัดขวางประชาธิปไตยส่วนทางคอนเกรสจะมีนโยบายยังไงช่วงที่เราเสนอปัญหาผมเชื่อว่ามันจะยังไม่มีอะไรมากไปกว่าการส่งหนังสือกดดันเป็นไปตามระเบียบราชการ
ตามระเบียบทางการทูตนะฮะคงไม่ได้ถึงกับแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ปัจจุบันทันด่วนแต่ว่าสิ่งที่พอจะทำได้ก็คือนี่เป็นครั้งแรกที่ปัญหาเรื่องกฎหมาย112ซึ่งเอฟเฟกต์ต่อประชาชนคนไทยซึ่งเข้ามาลี้ภัยในสหรัฐนี่เป็นครั้งแรกที่กฎหมายนี้ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรและส่งเข้าไปยัง White House และ Congress ซึ่งช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีเพราะว่าเป็นช่วงที่รัฐบาลใหม่รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์กำลังเข้ามาทำงานผมไม่รู้ว่าเขาจะคิดแบบไม่รู้ว่าเขาจะจริงจังกับปัญหาขนาดไหนแต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำในส่วนของเราคือเสนอปัญหาเข้าไปถ้าผู้รับผิดชอบด้านภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเห็นว่าเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเห็นว่านั่นเป็นปัญหาการแก้ปัญหาก็จะถูกแก้อย่างเป็นขั้นตอนคืออาจจะเริ่มแรกส่งหนังสือร้องเรียนเข้าไปก่อนปีหน้าเราอาจจะต้องมากันใหม่ถ้าเรายังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเริ่มนำเสนอมาตรการที่หนักขึ้นรุนแรงขึ้นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสิทธิมนุษยชนข้อนี้ในประเทศไทย Thailand. As a lay person or Kalawa in Thailand, I had a good experience to practice some meditation at Dhammakaya Meditation Center. A core of Buddhist meditation is to focus on stopping suffering and to find peace in one's own mind. The target is to stop suffering in our mind first, and we can find peace and happiness in ourselves. For Buddhists, known as Kambun, or doing good deed. และหลังจากที่ตัวแทนทั้งสองประเทศได้ส่งรายงานพร้อมข้อเรียกร้องเกี่ยวกับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนให้กับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐไปแล้วนะครับกลางเดือนพฤษภาคมนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศก็จะมีการนัดหารือเป็นการเฉพาะเกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องดังกล่าวด้วยนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ